นี้ก็ไม่ใช่ลองดูดูว่าอันนี้ว่าไงฮะผมใช้ซูมเอาอันนี้มองไม่ได้ใกล้เลยเดินเข้ามาทางเดินเข้ามาอายคนก็ได้อายคนก็ได้ครับทุกคนยิ้มหน่อยครับยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยเอาวิดีโอมาด้วยตาให้บอกกันก่อนจะได้แอคชั่นหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยครับยิ้มให้กล้องหน่อยจะยิ้มหน่อยครับยิ้มเหมือนกันอะไรเหรอคะใส่กล้องหน่อยเนี่ยจะยิ้มหน่อยหันให้น้องก่อนเร็วป้อนจะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่อะไรสวัสดีครับยิ้มเลย This is Dario, one of our art directors in the channel. And this is Colette. No. This is Clive. It used to be Colette, it changed. นะคะพลอยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ And all of our students that you see up the front here are from Australia. So guys, just say hello to everyone at the back and you guys say hello to them. And น่าเป็นนักเรียนที่ออสเตรเลียของเขานะคะ we won't go through everyone's names, it'll be alright. So I'll just leave you guys. Okay, so just started off first doing a horseshoe section through that and taking everything out at 90 degrees to remove weight. Okay, now a bit of style in there, just to play a little bit more loose. And we're using little glades as well. ตอนนี้เขาฉีดโปรตีนโปรเทคทีฟสเปรย์ออกนะคะแล้วหลังจากนั้นใช้มูสนะคะช่วยจัดแต่งทรงผม Just applying the mousse to the ends of the hair. Just to bring out that นะคะเขาจะใช้มูสเฉพาะช่วงปลายผมเท่านั้นนะคะเพื่อจะโชว์แนวผมด้านส่วนปลายนะคะที่เขาใช้วิธีการ point cutting นะคะเล็กชูจุยเคยแกไม่ได้สาวคนแล้วเรียนรู้ได้แล้วทำไมมันดังอย่างเงี้ยเฟืองมันจะไม่ดีเดี๋ยวพี่ดูให้น้องถ่ายมาดิน้องถ่ายมา Is this technique going to break the end of the hair? No.
because I've blow dried it, I've still beauty by blow drying it closes. นะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าแบ็กสไลด์เนี่ยนะคะจะทำให้ผมเนี่ยแตกปลายหรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะกลัวนะคะเขาบอกว่าเขาปิดคิวติเคิลนะคะหรือเกล็ดผมเรียบร้อยแล้วด้วยการใช้ไดร์เป่าผมเป่านะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ทำให้ผมแตกนะคะแตกปลายอีกรูปนึงค่ะและที่วิไลอันนี้เป็นแบบผมปีหน้าหรือเปล่าหรือว่าปีนี้ถึงก็ตะลุยเลยนะคะวันแรกในความรู้สึกของหลายๆคน นะคะผมในเรื่องของการสไลด์แบ็กสไลด์นะคะก็เขาบอกว่าเป็นเรื่องของเทคนิคที่เขาจะใช้ในปีหน้านะคะ Yeah. I mean, you can wear this shape graphic. Yes. The structure's in there. So I create a little bit more texture. ตอนนี้พวกเราอาจจะยังงงๆนะเพราะว่าเราไม่เห็นตั้งแต่ต้นนะคะแล้วตรงอื่นๆมันจะดีขึ้นแนวผมของโทนี่&ไกนะคะจะเป็นแนวที่ธรรมชาติเพื่อจะให้ลูกค้าออกไปดูแลตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแบบแทบจะไม่เห็นเลยนะคะในช่างของโทนี่&ไกที่ใช้การไดผมที่แบบดึงแบบ3 วันอยู่แบบบ้านเราเลยนะคะจะไม่เป็นนะคะเดี๋ยวเขาคงอยากโชว์ด้านหลังให้นะคะก็คล้ายๆตุ่นเป็ดบ้านเรางั้นตอนนี้เขามีการเช็คผมด้านหลังนิดนึงนะคะผมด้านบนจะพริ้วสวยนะคะเห็นไหมคะว่าหลังจากที่เขาจัดแต่งทรงแล้วเนี่ยเขาจะโชว์แนวผมส่วนปลายนะคะในเรื่องของ point cutting มากเลยเพราะฉะนั้นที่เป็นช่างผมคงอาจจะรู้ว่าในเรื่องของเทคนิคการใช้ point in the front, just rounding off into our back layers, and then just over directing the front back to leave the length in front. นะคะตอนแรกเขาแบ่งผมจากช่วงขมับนะคะช่วงด้านบนตรงนี้คือจากช่วงขมับมาเป็นเส้นรอบวงเลยนะคะรอบศีรษะแล้วก็มีการสไลด์ผมด้านท้ายทอยออกนะคะแต่ช่วงด้านหน้าของเขาเนี่ยเขาจะปล่อยให้ยาวนะคะแล้วช่วงกระหม่อมเนี่ยจะค่อยๆลดหลั่นลงมานะคะมีการเชื่อมกันลงมาเพื่อให้เชื่อมกับผมส่วนด้านท้ายทอยนะคะแล้วเราจะสังเกตว่าผมด้านหน้าเนี่ยมันจะมีความยาวมากกว่าผมส่วนตรงนี้นะคะ Thank you. Oh, this haircut should be able to be worn at least 3 different ways. Yeah, definitely. It's got loads of versatility to it, so you can wear it. You know, you can wear it flatter. As you can see, when I check the disconnection through the top, when it sits down, you know, you can see that it's blended through, or just texturising out, so it blends through. But, it's something different to play around with, as I say. You know, when we do these types of, when we do a collection, it's nice to have something that's adaptable to short, mid-length and long. And as opposed to just doing a uniform short layered haircut, it just gives us a point of difference. And obviously you can see the way I've dried it, a lot of versatility in the drying. From the client's point of view as well, so you get a different look each morning and how she wants to wear it. Definitely, yeah. I mean, I find the majority of my clients that do what I've been putting this haircut on, they just love to wear it. I mean, it's an easy shape. It's got all the features of easy wearable hair as such. You can push it back, you've got some height,
there's nothing to style at the back, which is obviously it's a winner really. So. เสียบและทั้งแห้งอยู่ในเวลาเดียวกันนะคะซึ่งลืมไปหมดแล้วอ่ะ Okay, that sounded good. That was what you said. I think that's what I said, yeah. Now, with the shapes that we're going to be working on this morning for you, again, carrying on the theme of our latest collection, what we're working towards, this particular shape that I'm going to cut on Vanessa's hair, Vanessa's my mum, again, it's going to be a very over-exaggerated disconnection. The focal point within the hairstyle, visually, 9 times out of 10, tends to be the front part of a haircut, doesn't it? Because that's what you see first of all with anybody. And what we try and do is to really analyse the model or the client's face shape and decide what you feel is what part of the haircut is going to determine or make you look at the nicest feature within the face. Therefore, if you're working on something with somebody who's got maybe really strong, beautiful eyes, or because we do tend to have, clients. I mean, if everybody had an oval face shape, it would be a lot easier for us. But they don't. So we have to work around that. And in this particular instance, I feel like leaving the length through the front area, which will make you literally look. I think we've got a really nice jawline through the bottom here, and that's why I want to retain as much length through there as possible. But to take away a lot of this interior, reasonably short, working the graduation, putting it vertically out, utilising the head shape as a guideline all the way through, not doing any over directions. Therefore, we're going to keep the shape very, very simple looking. That will basically hug the head shape. As we work in and join in that top section through the front, we're then going to start to back scissor that length in, so that we can create volume and lift if we want it, but at the same time, this connection will work through with the transient base that I've created underneath. Does that make sense? Makes sense to you, Kate? นะคะเขาบอกว่าในเรื่องของการที่จะออกแบบทรงผมนะคะเขาจะเน้นทางผมส่วนด้านหน้ามากนะคะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคนที่มองอยู่ตลอดเวลาว่าสวยหรือไม่สวยนะคะฉะนั้นเขาจะดูรูปหน้าของแบบนะคะว่ารูปโครงหน้าของเขาเป็นอย่างไรนะคะแล้วเขาจะพยายามออกแบบทรงผมสำหรับนางแบบคนนี้นะคะจำไม่ได้แล้วว่าเขาชื่ออะไรนะคะเขาจะมีการที่จะทำให้ผมส่วนด้านหน้าเนี่ยนะคะเขาจะยังคงความยาวด้านหน้าอยู่แต่เขาจะตัดด้านหลังเนี่ยนะคะ And that way, it's quite a comfortable way to cut. นะคะเขาก็จะได้เอาผมบางส่วนออกไปนะคะเพื่อให้ผมเนี่ยดูบางลงนะคะแล้วเขาบอกว่าจากการที่เขาใช้ back slide เนี่ยนะคะเพราะว่าถ้าเราดึงผมออกมานะคะแทนที่จะเป็น back slide เนี่ยลูกค้าจะค่อนข้างจะเจ็บผมนะคะเพราะว่าเจ็บหัวนะคะเพราะว่ามันมีแรงดึงมากฉะนั้นการที่เขาใช้ในเรื่องของ back slide เนี่ยจะช่วยในเรื่องของไม่ให้ลูกค้านะคะมีความรู้สึกมากนะคะแต่ว่าออกมาก็คือปลายผมพริ้วนะคะเทคเอาบางส่วนที่หนาๆออกไป It's quite an old-fashioned technique. I think many years ago, it used to be called shingling on longer hair to reduce a lot of thickness in people's hair. And then about a year and a half ago, one of our art directors in London, a guy called Stefano, came up with an idea of cutting like this. But it was on shapes that were a lot flatter. It didn't quite work, so we didn't run with it. Now, we've incorporated that idea and built volume to it, and now everybody's starting to interpret that a little bit in their own way. It works well. นะคะเขาบอกว่าการ back slide เนี่ยนะคะมันค่อนข้างจะเป็นแนวผมเหมือนกับย้อนยุคกันนะคะคือหมายถึงว่าเป็นการตัดสมัยก่อนๆนี้ Shoe section, the height that you take that section at will determine how much weight you want to leave through there. If you're working everything off 180 degrees elevation and working to the head shape, then the shape will start obviously to fall to the way the head is shaped. Okay? I sometimes find what we tend to do as hairdressers is make situations like this very difficult for us because we start over directing, we start going a slightly different way about it. All the techniques that you see us working on, very, very simple. It's very important that we keep simplicity in the way that we work. Because when we come to do the education side, say for instance teaching our assistants, going putting them through what we call our vardering system towards the end of 3 or 4 years, you don't enjoy learning it. So we do tend to work very simply. As you can see already, the sectioning patterns that we're utilising are very similar, even though we're all working on very different type of haircuts in the fact that we're longer or shorter lengths. นะเท่าที่จับความได้เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ฟังคำถามของนักเรียนเขานะคะว่าเขาถามว่าอะไรแต่ว่าจับความตอนหลังๆได้เนี่ยก็คือว่าในลักษณะที่ว่า
เทคนิคของเขาที่ใช้นะคะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่เห็นจะแปลกใหม่อะไรเลยไม่เห็นจะมีอะไรที่หรูหราแฟนซีอะไรมากมายเลยนะคะเพราะว่าในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะเขาจะพยายามที่จะให้ใช่ค่ะแล้วทุกคนนะคะก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหทัวร์นี้โหดมากเลยนะคะไปถึงก็ตะลุยเลยนะคะวันแรกในความรู้สึกของหลายๆคนเป็นอย่างนั้นนะคะยังสู้อยู่นะคะยังสู้อยู่สู้ตายนะคะคุณเคโกะดูนะฮะตอนแรกๆยังยิ้มแย้มแจ่มใสเดี๋ยวเวลาอบรมจริงๆในภาคปฏิบัตินะครับทุกคน Just working every through the printer, not paying too much attention. ความแปลกใหม่ให้เขานะคะด้วยการเอาที่หนีบผมเนี่ยมาหนีบนะคะให้เขาเป็นดูเป็นแฟชั่นมากขึ้นเราสามารถทำได้นะคะ What went down, man? ถ่ายวุ่นวายเนาะคนถ่ายวุ่นวาย Looks wicked, man. You like it? That looks sick. Just stand up here for me. Just to give you a brief critique again, what we did. First section was taking a horseshoe section from the top of the crown through to each corner of the session. Reduce the wig vertically, all the way through the head. And then once we join in the topic, the same process, join them vertically from the centre part. The section that we left out through the front starts where the flat of the head begins. Okay? The crest. And then that's the focal point that we then work in freehand back slice. Utilise a little bit of mousse. Again, this is a very young look. It's something that we will be showing off at Salon International, and I felt I really wanted to kind of over-exaggerate a bit and show you guys. I think it works really well on Vanessa because she's quite young and happy. Thank you. เห็นไหมผมอู้ไปอู้มาให้มันแบ่งให้ผมให้เรียบร้อยโอเค Give me the whole display. Yes. Yeah. ขึ้นบนเวทีแล้ว I'll stand here in the corner. Ladies. Guys all over your bed, so you're You can't see the geezers down the back, mate. The boys down the back can't see because it's falling flat. Dennis! Dennis! Dennis, make a speech.ช้อนโบราณไงช้อนโบราณ หอมแก้มกันทีนะ Set. Because we work very clear. So what we have to do is obviously take that into consideration. Just check this. A little bit.
จ๋าเลยของท่านนะยิ้มหน่อย คุณซอยคุณซอยแบบพายคนนี้ไปไหนคะก็ลูกด้วยนะเนี่ยฮะเนี่ยเอาไปเอาไปได้ก็มาจากไหนคะคุณซอยคว้าไปแล้วไม่รู้หัวเป่าแท้ๆเป่าแท้ๆยังหาย ฮัลโหลใช่นี่จะซอยเองเหรอ ได้นั่นน่ะ ฮะ ได้สบาย ฮัลโหลไม่เอากล้องถ่ายรูปถ่ายอ่ะมาเต็มเนี่ยมันสวยดี You're not that kind of girl. Hello. พี่ถ่ายนี่ด้วยค่ะถ่ายนี่ด้วยค่ะในรถค่ะกำลังออกมาเนี่ยหนีเที่ยวหนีเที่ยวไม่ยอมเรียน6พอดีเลย6เหรียญค่ะ6เหรียญ แล้วพี่แปมอ่ะ อ้าวเขามาก่อนมึงอีก จอดที่เปล่าเนี่ยใช่ก็เลยไปโรงแรมอันนี้อะไรเหรอใช่เป็นแบบ เราไม่ได้ไปเราก็ได้ของเดินแถวนี้ก็ได้ของนี้ถ่ายเดินมาหน่อยดิ เข้าใหม่ซื้อมาเหรอใช่20 บาทของเราบ้างคนละ3 เหรียญเราไม่ได้ซองเลยเราไม่มีซองอ่ะ So many drastic changes in our lives. Just going to lift this out. Okay. Wait, wait, Sam. Go your way, Sam. Keep going. Keep going, Sam. Sam.
หนาวไหมจ้าอะไรล่ะเรียกพี่เหรอให้พี่แปมนั่งบนนั้นผิดว่าถูกว่าสองเขาจะมีการสังเกตมาจากว่าผู้หญิงที่จะไปเที่ยวนะคะตามคลับตามบาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วดูว่าแนวผมจะเป็นยังไงแล้วเขาก็เปลี่ยนแนวผมของเขาออกมานะคะเปลี่ยนแนวผมออกมาแล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกันระหว่างผมนะคะในปลายปีที่แล้วหรือว่าในปีที่แล้วกับปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าเราไปเปลี่ยนแบบมากเลยเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถจะตัดได้และในส่วนหนึ่งว่าเราจะต้องดูว่าทางผู้ลูกค้าเนี่ยเขาสามารถที่จะรับได้หรือเปล่าเพราะว่าแนวผมจะต้องเป็นในส่วนหนึ่งที่ลูกค้าต้องรับได้ด้วยนะคะไม่ใช่ทำออกมาแล้วเดินถนนไม่ได้ Throughout the world อย่างขวัญเนี่ยจะเดินถนนไม่ได้แล้วเนี่ยthroughout the world, with TONI&GUY, all the pictures that we release, like all through the magazines and the books, all those pictures take on a very commercial feel. Because what we want to do at the end of the day is to appeal to the clients out there to come into our salons. If we make the work look too strong or too outrageous, it scares a lot of those clients away. And obviously, we are a very commercially based salon, and that's where we get the idea to come up and do this like education work. นะคะก็แบบว่าจากการที่ว่าเขาพยายามทำผมซึ่งให้เป็นที่ว่าไม่ได้เหมือนกับเป็นแฟชั่นนะคะถึงขนาดที่ว่าเดินถนนไม่ได้เนี่ยฉะนั้นในส่วนหนึ่งของTONI&GUYเนี่ยก็จะต้องคือได้รับความนิยมนะคะจากลูกค้ามากมายนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญของเขาว่าในการที่เขาจะคิดค้นแบบต่างๆขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่ให้สำหรับผู้บริโภคหรือลูกค้าที่สามารถเดินถนนได้ I think also with TONI&GUY, when we're lucky enough to have session workers working with us at the magazine, so they actually bring down what they're doing in the pictures in the magazine, and we can bring them into the salon and then try it more to the public. นะคะเขาบอกว่าของเขาอย่างที่ว่าดูตามนิตยสารต่างๆเนี่ยฮะที่เขานั่นออกมาแล้วเขาก็ปรับนิดหน่อยนะคะเพื่อจะให้เข้าสู่ทางด้านของคอมเมอร์เชียลได้ As you can see with my haircut here, I've been taking, as I told you before, really large sections. I've basically got my guideline in 3 sections complete. เขาได้ไกด์ไลน์แล้วนะคะอย่างที่เมื่อกี้เขาบอกไว้เมื่อกี้ว่าเขาตัดหาไกด์ไลน์นะคะ By separating the hair from front, centre, down through to the nape, and using a large section from just above the occipital bone to the ear. I've combed everything down and point cut into it, and then taking a section from the crown down to the nape and put in my guide there. แล้วเขาก็เป็นการดั่งผมสไตล์ออกธรรมดาเนี่ยนะคะก็คือแบ่งสายกลางลงไปถึงต้นคอนะคะก็แบ่งช่อใหญ่ๆนะคะตัดตรงเพื่อหาไกด์ไลน์ And then coming from the front. Is to use the beginning part of this section as a guide to work that, so we can work through a square layer. So as we're not actually putting in a blend of such between the two, but it will just soften the disconnection. เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเราจะเห็นมีความไม่เชื่อมต่อระหว่างผมส่วนหน้ากับส่วนหลังนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นผมในช่วงของปลายปีที่แล้วนะคะต้นปีเนี่ยนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาจะพยายามที่จะเบลนผมขึ้นมาคือเชื่อมให้พยายามเชื่อมนะคะโดยการใช้จุดตรงนี้นะคะแล้วใช้ตรงนี้นะคะตรงส่วนตรงนี้เนี่ยเข้ามาเป็นไกด์ไลน์แล้วทำออกมาในตัดออกมาในรูปของสแควร์นะคะหรือสี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อที่จะให้ความซอฟต์นะคะหรือการเชื่อมต่อของผมด้านหน้ากับผมด้านข้างเนี่ยจะเชื่อมต่อกัน Okay, as you can see, just working through with my guideline.
coming through from almost the centre of the head. So we're not coming right through from the front, because this I want to keep really strong. So using this as our guide. ใช้ผมส่วนตรงนี้นะคะเป็นไกด์ขึ้นมาแต่ไม่ได้ใช้ผมส่วนด้านหน้าเพราะด้านหน้าเขาจงใจที่จะให้เป็นแนวตรงนิดนึงนะคะ Just working that length. Obviously as well, you can see the condition on the ends is quite dry. So what it's going to do is just improve the condition of the hair by taking off those ends. It's going to give me a little bit more volume through the crown, but it's going to retain the length. Almost like a rock star. You know a rock star? You get the Chrissy Hind. มันก็จะกลายเป็นล็อกสตาร์ไปแล้วดังนั้นตรงนี้นะคะหลังจากที่เราตัดผมฟันออกมาแล้วก็มีส่วนข้อสัมผัสเดี๋ยวอยากจะให้เขาทำเซกชันให้ดูนะคะเพราะเมื่อกี้เขาเก็บไปแล้วนั้นให้เขาเอาออกมาอยากให้เขาทำเซกชันให้ดูใหม่นะคะ Working with the part line in the center นะคะจากช่วงขมับนะคะเข้ามานะคะจนถึงส่วนก่อนที่จะโค้งขึ้นกระหม่อมเนี่ยนะคะ taking a point from the part out to ทำผมด้านข้างให้สั้นนะคะเพื่อที่จะยกผมส่วนบน And then just work it. It's too heavy when you leave it just like that. So just working freehand. แล้วก็มันค่อนข้างจะหนักเกินไปนะคะในการที่จะทำให้มันตั้งขึ้นฉันก็จะทำฟรีแฮนด์นะคะสไลด์ผมออก Because my mum is quite, she always comes to the salon. She likes outrageous haircuts. So we can give her an outrageous haircut. Don't do it. Every time she comes to setting with the sticky out. Yeah, she likes to wear her hair quite full anyway, quite messy. But obviously this is like a one-off technique, do you know what I mean? Because it's the last demonstration, thought we'd do something a little bit different. เขาพยายามถามกันนะคะว่าถ้าผมทรงนี้ถ้าเราไม่เซตแบบชี้ๆเนี่ยถ้าเรียบๆแล้วมันจะเป็นยังไงเขาบอกว่าถ้าลูกค้าเป็นสไตล์แบบนั้นไม่ต้องทำผมทรงนี้ให้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าคนนี้ชอบมาที่ร้านแบบคนนี้นะคะชอบมาที่ร้านทำผมแล้วก็ชอบทำผมทรงยุ่งๆเพราะฉะนั้นถึงจะเหมาะกับตัวเขาแต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่ชอบแบบใดเนียบๆนะคะและอยากจะได้ทรงนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องไปทำให้เขาทรงแบบนี้ Quite often in the salon we do get clients, especially in Sydney, because like fashions are a lot more extreme, certainly in some degrees to London, you know, to wear a lot more wild things. So within the salon situation, we do get called for doing a lot more freehand. It's almost like an artist, you know what I mean? You're just creating something like an artist. Every now and again, the majority of the work that we do is commercial. But it's nice to be able to work with a structure, with a haircut, and then break it down. นะคะเพราะฉะนั้นแบบคนนี้เขาเป็นคนที่เปรี้ยวเพราะฉะนั้นจะทำผมทรงนี้เหมาะนะคะแต่ถ้าคนที่ชอบมีผมแบบเปรี้ยวก็ไม่เหมาะทรงนี้ขำเลยไม่ยิ้มแล้วขำแล้วถ้าไปร้านจะเลยมันพี่จะยุ่งกว่านี้อีกยุ่งกว่านี้อีกใช่ไหมจ้ากว่านี้อีกเยอะอันนี้ชวนไปร้านชวนนะแป๊บเดียวอ่ะไม่ทันไรลูกค้าไปร้านแล้วท่านชวนนี่แหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหวีเรียบนะคะถ้าเราหวีเรียบๆนะคะก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ใช้แว็กซ์นะคะที่จะออกมาเป็นในแนวนี้นะคะถ้าเราหวีเรียบอันนี้แหละของไทยเนี่ยคือคนไทยนี่แหละ Really? Good outright. ถ้าเกิดเราอย่างนี้ได้ไหมคะถ้าทำอย่างนี้ได้ไหมได้นะคนไทยก็ทำได้ใช่ไหมได้ค่ะไปวัดเพิ่งบวชแล้วผมเพิ่งขึ้นปัดผมที่จมูกฉีดไม้ฉีดช้ำมาได้เหมือนกันเลยทำไม่ใส่เลยจะถ่ายก่อนว่าจะถ่ายตอนเรียบก่อนนะถ่ายตอนยืดก่อนไม่เดี๋ยวสิถ่ายเรียบก่อนแล้วเดี๋ยวว่าแปลงแล้วเป็นยังไงเป็นอะไรอย่างนี้แหละอย่างนี้เลยเหรอไม่เอาเรียบเหรอไม่ให้หวีเรียบเหรอตรงนี้แหละนะถ้าใครจะตัดผมตรงนี้ต้องค่อนข้างจะเปรี้ยวนะคะต้องจิ้มนะจิ้มนะตั้งคำถามผมด้านหลังเขาจะเนียนนะคะเขามีการเบรนยูสไน
ที่คนละ5ที่ Length here and tuck behind the ear to just give it a point of difference. As we've worked through the top, we've extended through to a little bit more length, and again worked a disconnection through the underneath, which is just giving it more that sort of definition through the front. We'll just finish it off in a better way. เรื่องอะไรนะคะโซ่หรอเข้าใจนะคะเข้าใจค่ะนะคะก็ค่อนข้างจะสีเข้มนะคะแล้วก็เชื่อมต่อด้านหลังเชื่อมสีด้านบนจะเหมือนกับเราทำไฮไลท์นะคะไม่ไปแล้วค่ะที่ทำสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็มีนะคะเวลาที่เขานั่งเซกชันของเขานะคะที่วันนี้หลายมูลนะคะคือตรงส่วนนี้นะคะที่ทำเซกชันไว้ที่บอกเมื่อกี้จากตรงนี้นะคะเข้ามานะคะสลับกัน So when this falls over, ที่มีอะไรเอี้ยวซ้ายนะครับนิดหนึ่ง so it blends in. เวลาที่ปล่อยผมลงมามันก็จะเป็นการเชื่อมกันของสีมองอยู่ว่าทำแบบซิกแซกใช่ไหมคะ Zigzag. So up to the top, then down, up to the top, then down to a point. So 1, 2, 3, 4, 5 points. 5 จุดนะคะเป็นไฮไลท์ดูเมื่อกี้เห็นเขาแบ่งผมดูไหมคะอยากให้เขาแบ่งไว้นะแล้วปล่อยผมลงมาเป็นยังไงถ่ายรูปไม่ได้นะคะเซกชันที่เขาทำนะคะก็ first one from the recession area นะคะจาก section area นะคะขึ้นไปจนถึงตรงนี้นะคะนี่ก็คือส่วนที่1ที่เขาทำนะคะ to the part and the side from the part ตรงไหนก็ได้นะคะว่าเขาแสกผมตรงไหนนะคะก็คือเริ่มจาก recession ตรงนี้ตรงถึงก่อนที่ผมตรงนี้จะโค้งลงไปนะคะคือถอยห่างออกไปนิดนึงนั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะนี่คือจุดที่1นะคะแล้วก็จุดที่2ของเขานะคะก็นี้ point ตรงกลางจุดขวัญนะคะตรงนี้ก็คือ point ตรงจุดขวัญแล้วก็สลับกันนะคะแล้วก็ถึงตรงจุดขวัญตรงนี้จุดตอนแรกจุดกระหม่อมจุดแรกคือจุดตรงนี้เป็นจุดนั่นแล้วตรงนี้จุดกระหม่อมแล้วตรงนี้เป็นจุดขวัญนะคะที่ทำสามเหลี่ยมนะคะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นแหลมอยู่ตรงนี้นะคะแล้วออกมาก็จะเป็นแล้วก็ง่ายค่ะแล้วก็ออกมาเร็วด้วยแล้วก็ง่ายง่ายเลยนะคะ You can repair เหมือนกับไฮไลท์ That is fantastic Beautiful Nice. You should see it on here It's even better Looks good, doesn't it? Thank you Thank you Is that good? Is that good? ดูสิตาค่ะ ช้าๆช้าเย้จุ๊บเลยอย่าไปจุ๊บเลย จุ๊บ No kiss for Thai people You're an Australian. แต่คุณมีรสชาติทุกคนใช่ไหมคะ ไม่หมดนะฮะดูก่อน เนี่ยค่ะมีฟิล์มอยู่นี่มีฟิล์ม ก็คุณต้องถ่ายหมดอ่ะสายอย่าบังคนต่อไปใครบอกไว้ด้วยเขาจะได้เตรียม คนต่อไปคุณสุภาพนะคะคนต่อไปคุณสุภาพแล้วคนต่อจะเป็นสุภาพใคร คุณเป็นสุภาพนะคะช้าๆได้นะคะช้าๆต่อเวลา ช้าๆ
ไม่แอนลงเยอะ thank you คนต่อไปคุณเพนพันธ์ค่ะคุณเพนพันธ์ Not kiss her, okay? So he's the... ไม่ไม่ I'm signing for Arsenal for a 5th year. The final draw will play Arsenal ไม่จับได้ against Sheffield United. เดี๋ยวThat's his tracksuit. No kiss คุณนัทธินีค่ะนัทธินี คนนี้ได้คนนี้ได้ 1, 2, 3 คุณเสาวรักษ์ค่ะ Thank you. อ๋อคนนี้ can kiss no it's only kiss ไม่เคยอยู่ไหน 1, 2 โอ้ยที่หายไปไหน วัชรินทร์ค่ะ This one can kiss No kissing, no kissing. No kissing. Not Australian, but it is. ก็นะ Straight away. 1, 2, 3. Thank you. คุณอรวรรณค่ะอรวรรณคนต่อไปนะคะ มองกล้องครับยิ้มแรงๆไปเลยฟันสายที่2ซี่สี่ไม่มีคุณนพพรค่ะนพพร น้องพรเนี่ยพัชรินถ่ายให้น้องพร Can kiss หน่อยจะทำอะไร Kiss เร็วไป อีกวันวอนคุณพี่พัฒน์เตรียมตัวนะคะพี่พัฒน์ I look smart today. He's got a suit on. Smart. One, two. Actually, it's seriously yours. No, wait. One more camera. One more He's camera. got the same turn. Of course I will. One more camera. มาเร็วสวยๆ Three. Man, you've got a slipper in. 第二个นะ第二首歌 also cannot kiss no kissing no kissing Japanese also the same time หมดนะของนางก็แข็งแบกกาวเข้าไม่แข็งแบกกาวเข้าไม่แข็งเนี่ย Thank you. คุณฝันเรือนค่ะ แต่งตัวหน่อยเดี๋ยวไม่จ้า New hairstyle ฝันเรือน เปิดไว้ก่อน2-3 รูปนะ No kissing no kissing The only one, the only person that you guys can kiss is Bilasa. Okay. But you're going to get a big kiss after this. Big one. Telling us on top of us. We're like a soccer game. Let's start kissing each other. Get him down. เดนนิสเดินออกไปเอาตรงกลางเดนนิสพูดอะไรจะผิดเดนนิสพูดอะไรจะผิด ได้เตรียมตัวกระเป๋าไปด้วย
so she can pack your her things ยิ้มนะยิ้มไม่ต้องมองยิ้มแหมช้อนตามองจ้ะ1 2 3เอาวันมองไม่ต้องมีบาไม่ต้องมีบาThis one can kick not kiss สั่งวิ่งออกจะถ่ายได้แต่ทิ้งไว้สักพักนึงนี่ถ่ายของคุณแล้วนะแบบนี้ถ่ายป่านะ1 2ที่ถ่ายนะผ้าละตีน้ำจบสามีห่วงเราใครเตรียมตัวนะคะแอนนี่จับนิดนึง 1 2 3กดเลยคุณนภัยค่ะคุณนภัยThank you. โอเคค่ะ 1 เดี๋ยวเราไปก่อนกลางให้มีไหนกลาง Messing it ต่อไปคุณอนุโนไทยต่อไปคุณอนุโนไทยเตรียมตัวนะคะ Sorry. Yeah, I'll stop for a second. ต้นจะสวยไหมคะยิ้มต้นจะสวยไหมคะ เลยนะคะยิงหัวนะหัวเองคุณอนุโนไทยยาวก่อนนะคะคุณขวัญใจค่ะคุณขวัญใจนี่ค่ะขวัญใจแก้เขินอะไรได้บ้าง ยิ้ม สีน้ำเงินไม่เอาพี่สีน้ำเงินไม่เอาจะสีดำหลับเหรอ 1, 2, 3. ชื่อไม่ออกยังไม่ได้อะ ไม่คนนี้ค่ะไม่คนนี้ใครอ่ะ พี่ปิดเหรออ้าว อยากไปคิส นี่เกิดป๊อกกดฟังผิดก็อย่างนี้เมื่อกี้พี่ก็ไม่ได้อยู่ในนี้ของคุณบีให้ได้ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยกระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึงบิ๊กคิส No, we are. No
นะคะเรียนอาจจะ First of all, we from Thailand would like to say thank you very much for TONI&GUY Australia. Thank you. So the first day that we come to join Academy here, we very warm. We feel very warm. We feel very. ไม่ดูไฟอ่อน We feel very warm. Very friendly, very friendly, and we learn a lot of the education from here. You think so? Yeah. เปลี่ยนฐาน When เป็นไหม we go back to Bangkok, we will announce to the Thai hairdresser that TONI&GUY hairdressing in academy in Australia. We will invite you to ให้มันเหมือนกับของไทยนะ to study here because everybody will announce in Bangkok that this academy is very very good, very friendly, very warming. Okay, and we would like to say thank you again. Okay. Big applause. Everyone take เดี๋ยวให้ฉันเลี้ยงก่อนค่ะให้นักเรียนก่อนดีกว่า เต้นหน่อยต่อย มากค่ะหนาวเลยหนาวมากเลยแล้วเขาไม่รู้มันจะไปกินข้าว ยิ้มหน่อย วงมือ โอ้ย เอ้ย ระวังหงายลงไปนะระวังหงายนะไอ้พาไปเดี๋ยววิดีโออยู่เนี่ยอันเร็วมายืนเต้นเฮ้ยหนาวจับเลยเนาะโอ้อะไรกันจะรีบไปไหนกันเฮ้ยถ่ายแล้วถ่ายกล้องให้ลูก